ก็คือวันนี้ครับมีเกมมาให้เล่นกันนะผมชื่อเกมว่าชุดออแดครับผมแฟนคนแรกก็คือแฟนเป็นผู้ชายสมัยเป็นทหารดูทาราเธอมันแค่ของขั้นเวลาของผู้ชายที่อยู่ในกรมนึกว่าปลื้มแบบหน้าธรรมชาติมาตลอดเลยนะหน้าผากใครจะโหนกได้ขนาดนี้ล่ะเนาะไม่เคยไปในบาร์โฮสเนี่ยที่จะเรียกมาเองที่บ้านมันรับลมน้อยอ่ะเข้าใจไหมคือผู้ชายที่เหมียวเคยเจอมาถึงก็ดึงดันเลยไม่เอาลมอะไรกันวะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนและน้องปูนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใครเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใครกลับมาจากทะเลก็เอาเรื่องเลยนะ พี่ใหม่เพิ่งมาออกเทปนี้นะครับเพราะว่าปกติพี่ใหม่จะไปเขียนบทที่ทะเลเอาไปทะเลตลอด ยังไงวันนี้เรื่องมันเป็นยังไงไหนเล่าสิก็คือวันนี้ครับมีเกมมาให้เล่นกันนะผมชื่อเกมว่าจูออแดครับผมชุดหรือเปล่าวะชุดครับชุดแดครับชุดออแดชุดออแดครับผมวันนี้ครับผมไม่มีแดครับผมจะมีแต่ชุดเท่านั้นครับผมจะมีแต่ความจริงเท่านั้นซึ่งนัดทำฉลากไว้แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวนัดจะจับฉลากได้ชื่อใครคนแรกครับผมคนนั้นจะมีสิทธิ์ถามหาความจริงกับคนที่อยู่ในห้องนี้ครับผมคิดคำถามไว้เลยนะคิดคำถามไว้เลยสมมติถ้านัดจับได้ชื่อตัวเองปุ๊บนัดจะถามพี่ปอเลยว่าแบบคืนนั้นพี่ปอหมดไปกี่หมื่นครับที่อ่างวันนั้นอะไรเงี้ยพี่ปอต้องตอบจริงอ่ะซื้ออ่างทำห้องน้ำอ่ะนะอีเกียไปอีเกียหัวมันไวเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะเริ่มต้นจากน้องเหมียวข้าวสารครับผมโอ้เหมือนเซตอ่ะเหมือนเซตอ่ะน่ากลัวสุดคนนี้เอาจริงน่ากลัวมากเดี๋ยวเหมียวดูหน้าก่อนนะว่าเหมียวจะทำอะไรเหมียวจะถามคุณทารานะคะคุณทาราถามว่าเป็นหรือไม่เป็นคุณทาราตกลงคุณเป็นตูดใช่ไหมคะไม่ได้เป็นตุ๊ดค่ะเป็นหญิงแท้ผู้หญิงตัดรองทรงสูงไม่เคยเจอหรออยากถามคุณทาราว่าคุณทาราเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเฮ้ยจริงปะเนี่ยถ้าคุณมีแฟนผู้หญิงแล้วคุณจะมาเป็นตุ๊ดทำไมคะเหมียวตุ๊ดกับใจมีเยอะแยะตอนอนุบาลตอนเด็กๆเนี่ยเราก็แบบชอบดูเซเลอร์มูนบูลินการ์ตูนแบบว่าบาเบลน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีผลนะมันมีผลนะการ์ตูนพวกนี้มีผลต่อจิตใจเราไหมก็มีผลนะคะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังเด็กอะเนาะเราก็ยังไม่มีเพศตอนนั้นคนหรือปลาไหลว่ายังไม่มีเพศตอนแรกตอนประถมนั่นแหละก็ยังเฉยๆพอตอนมัธยมก็พี่สาวหรือที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพยายามให้ลองเปลี่ยนตัวเองดูแบบไปเล่นฟุตบอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นใจอยากเล่นบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยภาพทาราเตะบอลไม่ออกเป็นตุ๊ดนะคะไม่ได้เป็นหวัดที่จะรักษาหายได้อะค่ะโอเคแฟนคนแรกก็คือแฟนเป็นผู้ชายสมัยเป็นทหารดูในกรมตอนนั้นคบกันอยู่แบบ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยพอปลดทหารแล้วเขาก็ไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเหรอไม่แสดงว่าตอนนั้นนะเขาแค่เหงาทาราเธอมันแค่ของขั้นเวลาของพวกผู้ชายที่อยู่ในกรมแรงก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเอาในกรมก็ไม่เหงาอะแล้วทาราไปจีบเขาก่อนเหรอทาราไปจีบเขาก่อนปะก็จีบก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบคุยกันนู่นนี่นั่นแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์แอบไปเซเว่นกันคุยขนมให้กันจริงมึงโกรธอะไรเขาอีเหมียวมึงโกรธอะไรเขาอิจฉาหรือเปล่าเนี่ยก็ใส่ชุดทหารทั้งคู่อะค่ะแล้วก็แบบกอดกันเราป๊อปไหมเราป๊อปไหมตอนอยู่ในกรมอะไรสวยมากคือถ้าเกิดว่าใครเป็นตุ๊ดแล้วอยู่ในค่ายทหารไม่ว่าหน้าตาเป็นไงก็คือคุณสวยเขาจะปฏิบัติตัวเหมือนเราเป็นผู้หญิงคนนึงจะคอยมาถามตลอดว่าแบบว่าไหวไหมอะไรยังไงแล้วก็แบบว่าไหวไหมนี่คือเป็นตอนที่เป็นกองทัพเหรอทาราใช่กองทัพเลยเหรอไม่ค่ะแหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่บอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวทุกคนรังเกียจหนูแต่อันนี้ต้องบอกคนดูนะผมว่าแบบพวกเราคุยกันแบบว่าสนิทกันนะครับผมใช่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ปี 2021 แล้วเนาะเรื่องเพศอะไรมันเสรีแล้วอะไรนะครับเอามาล้อเล่นกันนะครับผมจะเป็นอะไรก็เป็นได้เลยเป็นคนดีก็พอใช่ค่ะแต่ไม่คบกับอีเหมียวแน่นอนโอเคจบท็อปปิกของทาราไปแล้วต่อไปคือทาราเลือกได้เลยว่าทาราจะถามใคร
โอ้ย อยากรู้ความลับของใครถามได้เลยครับผม ใครดีนะ ใครหลบสายตากู ถามอีปื้มดีกว่าถามอีปื้มชะนี อันนี้หน้าจริงหรือหน้าสดหรือว่าหน้าแบบแต่งแล้ว หน้า คะ สดค่ะหน้าสดมากดูสิ I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. มีคำถามมีคนเขาเมาส์มาเขาบอกว่าหมอเนี่ยไม่รับทำหน้ามึงแล้ว เพราะว่าหน้ามึงเนี่ยแบบ ทุกพื้นที่เนี่ยแน่นหมดแล้ว จริงหรือไม่จริงคะ เอาจริงปะเนี่ยนี่นึกว่าปื้มแบบหน้าธรรมชาติมาตลอดเลยนะ หน้าผากใครจะโหน่งได้ขนาดนี้ล่ะเนาะ ต้องบอกก่อนว่าทำหลายรอบจนบางคนหมอเขาถามแล้วว่า หนูว่าตรงไหนที่ไม่สวยชอบฉีดฟิลเลอร์หน้าผากมากแล้วล่าสุดไปหาคุณหมอไม่ฉีดให้ ทำไมหมอไม่ฉีดให้ คือหมอบอกว่ามันไม่มีจุดไหนที่ฟิลเลอร์สามารถลงได้แล้ว ถามได้ไหมแบบว่าแบบปื้มหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยกับการทำศัลยกรรมเนี่ย อุ๊ย ไม่ได้พูดได้ไหมมาถึงล้านเลยเหรอ ก็ประมาณล้านกว่า จริงเหรอ ล้านเลยเหรอ ไม่บอกก่อนว่าจมูกก็คือทำมา5 รอบเกาหลีไปแล้ว3ค่าแก้แพงมากเพราะว่าจมูกปื้มอ่ะตอนแรกจมูกปื้มบานแล้วมันกว่าจะมาเล็กอย่างเงี้ยได้คือรอบเนี้ยมันเล็กเกินไปเนื่องจากแบบเราผิดพลาดในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น่ะ แบบอยากได้เล็กๆดูบานๆไม่ชอบคือตอนนี้แกเป็นหายใจไม่ออกค่ะ เล็กเกินก้อยเข้าไม่ได้ เขาเรียกว่าการแบบเสพติดศัลยกรรมไหมอย่างนี้เรียกว่าเสพ ไม่ ติด เขาเรียกว่าเสพติดความสวย คำนี้ดูดีนะคำนี้ดูดี โอเคอันนี้ก็เริ่มใจเลือกเลยครับว่าจะถามใครต่อ ขอสุ่มก่อนขอเลื่อนแล้วก็สุ่มดูจากโทรศัพท์มันเลื่อนได้ขอสุ่มดูสีหน้าใครอุ๊ยเห็นวอลเปเปอร์ใครมีคะลายจะถามคนนั้น มีถามอะไรมีด้วยเหรอวะ คุณยูพินขอถามคุณยูพิน น้องปื้มพี่เองนะพี่เอง คุณยุพินช่วยขยับตัวเองขึ้นมาหน่อยค่ะ เห็นแค่คอ ขยับคอขึ้นมาปุ๊บหน้าเต็มจอเหมือนกันนะ โอ้ย ไม่ใหม่บูลลี่ ย นะ อก คุณยูพินพร้อมไหม มาเลยเปิ้มมา จริงหรือไม่ที่คุณยูพินน่ะ ไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วคุณยูพินเมาปิ้นเลย แล้วก็เสียตังค์ไปให้แบบหนุ่มๆอ่ะเกือบจะ30,000 บาท จริงหรือไม่ เอาแรงว่ะ ฉันเสียหายหมดเลยนะเปิ้ม เป็นประสบการณ์ให้น้องๆคุณยู เอาจ พิ ริ น งๆเลยนะเอาจริงๆเลยนะ ไม่เคยไปในบาร์โฮสเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จะเรียกมาเองที่บ้าน วันนั้นที่คุณยุพินจองโต๊ะบอกไปกับเพื่อนสรุปได้ไปไหม ไม่ได้ไป สรุปนั่นนอนโน้นไป ไป เป กิ ล่า นเหล้ากับเพื่อนเฉย แต่มีหนุ่มๆมาอยู่ที่โต๊ะด้วยถูกไหม ๆอันนั้นก็มีบ้างเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ไม่แล้วหนุ่มๆมาที่โต๊ะเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยถ้า เขา เกิดเป็น ก็ ผู้ห เรี ญิ ยก ง ว่าเด็กเสิร์ฟในพี่ใหม่เราก็ไม่รู้ อ๋อ พี่ยูให้เมมเบอร์หนูด้วยนะอันเนี่ยร้านนี้เนี่ยไปเลยเนี่ยบอกว่ามาจากพี่ยูนะ ได้เครดิต คุณเปิดเมมเบอร์ไว้เท่าไหร่คะคุณพิน เหมียวพี่ขอแนะนำสารยาแถวมหิดลน่ะเด็ดมากนะ เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย บอกไม่ไปไหนบอกไม่เคยไป เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย อันนี้พี่ดูในทวิตมานะ โอ้โหดูรีวิวมาดูรีวิว แล้วคุณยุพินเสียครั้งหนึ่งคือเท่าไหร่เนี่ย ไม่เคยนับเป็นตัวเลขจาน เกินว่าเกินงั้นเกิน ราคาทองแท่งวันนั้นเท่าไหร่คะ ทองแท่งหรือแท่งทองเอาอันไหน ตังพี่เองตัง สรุปก็คือคุณยุพินไม่เคยไป ไม่เคยไปไปใส่เลยอ่ะโอเคตาคุณยุพินถามบ้างละ เอาถามเลยนะ อันนี้ไงเอาคืนเลยป่ะเอาคืนเหมียวเลยป่ะ เอาคืนอยู่แล้วน้องรักเดี๋ยวน้องรักเดี๋ยวน้องรักต้องโดนถามมีอยู่ว่า จริงหรือไม่พี่เหมียวอะชอบทอมและเป็นเจ้าของลัทธินิ้ว รัก อยากเสือกอะแต่แบบพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วพี่ต้องวางตัว พี่ไม่ต้องวางตัวเพราะมันไม่มีใครนับถือพี่แล้ว ก่อนหน้านี้เหมียวเคยมีทั้งแฟนเป็นทอมแล้วก็แฟนทั้งแฟนผู้ชาย อ๋อคือชอบทั้งคู่เหรอชอบสองแบบเหรอ เหมียวแค่รู้สึกว่าความรักอ่ะมันไม่ได้จำกัดเพศอ่ะสำหรับเหมียวแค่รู้สึกว่าถ้าใครทำให้เหมียวรู้สึกรักได้แล้วเหมียวรักคนนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะเหมียวก็รู้สึก
โอเคหมดอะไรอย่างเงี้ยเหมียวแค่รู้สึกว่าความรักมันก็คือความรักมันไม่ได้ตัวบ่งบอกว่าต้องเพศไหนอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับฟังไว้นะแฟนคลับโสดด้วยตอนนี้เหมียวโสดด้วย ตอนนี้เหมียวโสดนะคะทุกคนโสดสนิทไม่มีคนคุยเลยค่ะ อยู่ตัวคนเดียวต้องเหงาโสด ชอบแบบไหนมากกว่าเรื่องเซ็กอะผู้ชายกับทอม คือเหมียวแค่ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมาก เพราะว่าคือแฟนเราทุกคนที่เราคบอะเราก็คบด้วยความรักถูกไหมเหมียวรู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์อะมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความรักแล้วถ้าเราทำด้วยความรักอะมันก็จะโอเค แต่ถ้าให้ต้องเลือกจริงๆ ระหว่างแบบผู้ชายกับทอมอย่างเงี้ยเหมียวรู้สึกว่าทอมดีกว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ ด้วยประสบการณ์ที่เหมียวเจอมากับผู้ชายอะมันไม่ค่อยโอเคหมายถึงว่าผู้ชายเขาจะสนความต้องการของตัวเองเป็นหลักคือแบบไม่ได้สนว่าผู้หญิงมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช่ไหม คือผู้ชายที่เหมียวเคยเจอ ไม่ค่อยเล้าโลม มาถึงก็ดึงดันเลยไม่เล้าโลม ผู้ชายมันคือเหมือนมันรับลมน้อยอ่ะเข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นทอมอ่ะเขาจะรู้ว่าผู้หญิงอ่ะต้องการแบบไหนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วยเขาเลยรู้ว่าการแบบไหน ไม่ได้แบบว่าแบบมูมามอ่ะเขาไม่ได้มูมามอ่ะ ใช้คำอะไรวะเนี่ย จะดุ้งเหมือนมีเลย โอ้ยตาย อ๋อก็คือเหมียวบอกว่าก็คือทอมเนี่ยจะรู้ใจผู้หญิงใช่ไหมเพราะเขาเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนแสดงว่าทารานี่ต้องรู้ใจผู้ชายแน่ๆเลย ถูกต้องค่ะ ไม่งั้นทั้งกรมจะเป็นของหนูเหรอ กลมไหนวะ โอ้ย ขี้คุยซะด้วย ไม่ผิดหวังจริงคนนี้ไม่ผิดหวังก็คือเหมียวก็จะบอกว่าแบบจะเพศไหนก็แล้วแต่เหมียวก็ไม่เกี่ยงหรอกสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความรัก ส่วนเรื่องเซ็กมันก็คือของแถมมาเฉย แต่หลายคนไม่รอดก็เพราะว่าเรื่องเซ็กก็เยอะนะนึกออกไหม ๆการที่เราจะหาแฟนสักคนหนึ่งที่เซ็กมันคู่กันแล้วเข้ากันได้เราคลิกกันอ่ะมันยากมาก แสดงว่ายังไม่เคยเจอผู้ชายแบบไอ้ต่างไง ไอ้ต่างเล้าโลมจนผู้หญิงหลับนะไม่ทำอะไรสักทีเล้าโลมจนผู้หญิงหลับนะ อะไรกันวะเนี่ย หยอกเล่น คำขัน ก็จะประมาณนี้ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่เข้ามาร่วมกัน โอเคงั้นทุกคนอยู่บ้านรักษาสุขภาพดีๆห่างไกลโควิดนะครับอันตรายแล้วเดี๋ยวกลับมาเข้าออฟฟิศกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากกับเรื่องราวต่างๆ อย่าลืมกดแชร์พวกเราเลยนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เข้าสายมีเดียนะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เย้ ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย